าวอีสานจะหันหน้าบ้านไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้ไม่นิยมทำรั้วใกล้ๆตัวบ้านจะมียุ้งข้าวหรือเล้าข้าวไว้เก็บข้าวเปลือกข้าวสารนิยมปลูกต้นไม้ใหญ่ด้วยความเชื่อที่ว่าจะนำพาความมั่งมีสีสุขมาให้หากเป็นไม้ผลก็เก็บกินได้ที่ใต้ล่างหรือใต้ถุนเรือนใช้เก็บอุปกรณ์ในการเพาะปลูกทำคอกเลี้ยงสัตว์ตั้งกี่ทอผ้าวางแคร่ทำจักสานและใช้นั่งเล่นนอนเล่นเวลากลางวันแต่ละครัวเรือนจะปลูกบ้านให้มีพื้นที่ใช้สอยพอเหมาะกับจำนวนสมาชิกในบ้านจะขยายเรือนเมื่อลูกชายหรือลูกสาวแต่งงานแล้วยังไม่แยกบ้านจะสร้างเป็นตูบต่อเล้าต่อจากเรือนเดิม